ตอนทำกลัวบ้างไหมคะด้วยความสัตย์จริงนะครับวันที่ทำไม่ได้กลัวเลยซีนจบ EP 2ที่ตัวละครเดินเข้าไปในห้องน้ำไม่ต้องบอกพี่ก็ได้เพราะมีแต่น้องที่รู้เท่านั้นว่าในห้องน้ำนั้นจะเกิดอะไรขึ้นตอนเขาออกมาเขาได้บอกพี่ออฟไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนั้นฉากโรตีอะค่ะเกิดอะไรขึ้นในหัวบาสเหรอคะฝากอะไรถึงตัวเองในตอนเด็กเหรออยากบอกว่าไม่ต้องเหงาแล้วนะมันมีคนอีกเยอะมากที่เขาใช้คำถามร่วมกับเราเพียงแต่ว่าณวันนี้เรากล้าที่จะออกมาถามมันเสียงดังๆมั้งแล้วเราก็ถามแทนเพื่อนๆทุกคนให้แล้วนะความเชื่อในพระเจ้าที่เรามีในวัยเด็กไม่ได้เคยหายไปเรายังคงรักพระเจ้าเหมือนเดิมแต่เรารักมันในรูปแบบที่เป็นเราในณวันนี้ผ่านเรื่อง Ticket to Heaven เรื่องนี้ครับสวัสดีครับซีรีส์ Society ผมออฟนพนัทชัยวิมลครับผมด้วยความเป็นเชียร์ลีดเดอร์เก่าพอได้ยินเสียงขึ้นมือก็จะต้องรู้ไปอ่านประวัติพี่ออฟมาก่อนที่จะมาสัมภาษณ์พี่ออฟแบบมีหลายตำแหน่งมากในชีวิตมีผู้อำนวยการฝ่าย Content Production มีเป็น Showrunner เป็น Acting Coach ด้วยเป็นผู้กำกับแล้วก็เขียนบทเองด้วยใช่ไหมคะใช่ครับเลยอยากทราบว่าเรื่องราวเป็นยังไงกว่าที่จะมาเป็นพี่ออฟที่เราเห็นทุกวันนี้อย่างเงี้ยค่ะพี่ออฟที่จริงถ้าย้อนกลับไปเริ่มต้นนะครับเท่าที่จำความได้เนี่ยคือตั้งแต่ม.2 เราเห็นรุ่นพี่ทำละครเวทีที่โรงเรียนแล้วเราก็รู้สึกว่าฉันอยากจอยแต่กิจกรรมเนี้ยเขามีไว้ให้ม.ปลายเราก็เลยแบบทำไมปิดโอกาสเราอะไรอย่างเงี้ยจากวันนั้นมาก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเริ่มจะชอบอะไรในเส้นทางนี้ใช่ไหมครับพอขึ้นม.4 มีโอกาสได้ทำได้ปุ๊บฉันทำละครเวทีเลยตั้งแต่ม.4 จากนั้นมาก็อยู่ในเส้นทางเกี่ยวกับสายบันเทิงสายการเล่าเรื่องเนี่ยมาโดยตลอดชีวิตช่วงมหาวิทยาลัยก็ไปฝึกงานที่ภัทรวดีเธียเตอร์ก็ไปอยู่กับครูเล็กไปเป็นลูกศิษย์ครูเล็กมานะครับเส้นทางก็เข้ามาสู่ใน GMM TV เนาะตอนแรกก็ทำอย่างอื่นก่อนหลากหลายมากแล้วพอเริ่มรู้สึกว่าเราไม่ไหวละเสียงข้างในมันเรียกร้องก็เลยไปบอกกับเจ้านายว่าแบบผมสามารถทำละครได้นะครับใจกล้ามากที่เดินไปบอกว่าผมสามารถทำละครได้นะครับคือพี่ถาก็ใจดีมากงั้นก็ทำเลยแค่นี้เลยเส้นทางชีวิตแต่เราสั่งสมประสบการณ์มาประมาณหนึ่งเนาะเราเรียนเขียนบทเราทำงานเกี่ยวกับด้านนี้มาอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าเราพร้อมที่จะเป็นคนเล่าเรื่องแล้วก็เลยบอกเขาว่าผมสามารถทำให้พี่ได้นะครับแล้วมันมีทริกเกอร์พอยต์ไหนที่ทำให้พี่ออฟรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องถามอย่างนี้ไหมคะเพราะว่าเราถูกใช้ไปอยู่ในฟังก์ชันอื่นที่เรารู้สึกว่าฉันทำได้แหละแต่ไม่นานฉันลาออกแน่นอนก็เลยบอกนายบอกกับเจ้านายว่าคือให้ผมทำการดูแลสถานีตอนนั้นยังเป็นช่วงททบ5ช่วงช่อง9ช่วงอะไรเงี้ยเราเป็นช่วงแบบเสนอรายการอะไรเงี้ยผมทำได้นะครับแต่ว่าวันนึงผมน่าจะต้องลาออกถ้าผมต้องทำตรงนี้ต่อไปเรารู้ตัวเลยว่าเราไม่ชอบใส่เสื้อเชิ้ตมันมีความต่อต้านอะไรบางอย่างอยู่ลึกๆที่แบบทำไมวันนี้เป็นอย่างนี้วะอะไรเงี้ยแล้วพอหลังจากนั้นเรามาแคร็กตัวเองว่าเราไม่ชอบฟอร์มแบบนั้นเราชอบอะไรที่เป็นอิสระกว่านั้นอะไรเงี้ยก็เลยขอบคุณเสื้อเชิ้ตที่ทำให้เราปวดหัวที่ทำให้เรากล้าเดินไปบอกนายว่าผมขอทำละครดีกว่าครับมาเป็นทำละครแล้วสำหรับผู้ชมที่ไม่รู้อะค่ะพี่ออฟมีอะไรที่พี่ออฟพอจะเล่าได้คร่าวๆไหมคะเกี่ยวกับ process การทำละครเรื่องนึงละครวายโดยเฉพาะเลยว่าเพราะพี่ออฟเติบโตมากับการทำละครวายตั้งแต่แบบต้นเลยไหมคะทำหลากหลายตำแหน่งเนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเล่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นสมมุติเราจะทำซีรีส์สักเรื่องนึงแล้วกันนะครับอาจจะขอใช้คำว่าซีรีส์จะคุ้นปากกว่าจะทำซีรีส์สักเรื่องนึงเนี่ยก็เริ่มจากโจทย์ของเราก่อนว่าเรื่องที่เราอยากเล่าคืออะไรเราอาจจะเจอนิยายมาเรื่องนึงอุ๊ยสนุกจังเลยฉันอ่านเรื่องนี้มาฉันเห็นภาพเป็นเรื่องนี้ละจากนั้นก็นำพาไปสู่ขั้นตอนการเขียนบทซึ่งเราก็เป็นคนเขียนบทเองอีกก็จมอยู่กับมันก็จะเป็นออริจินอลหรือจะอะแดปจากนิยายอะไรก็ตามแต่เราก็จะอยู่กับมันจากนั้นเราก็ select team ระหว่างที่ select team เนี่ยเราก็เริ่มทำการ casting ไปด้วยว่าคู่นี้มันจะต้องเป็นใครนะเป็นใครขั้นตอนนี้ก็สนุกมากเนาะว่าไอตัวละครเรากำลังจะมีชีวิตแล้วเราเห็นภาพเป็นใครซึ่งจริงๆแล้วอะภาพมันมาในหัวตั้งแต่ตอนที่เรากำลังเริ่มดัดแปลงนิยายหรือเรากำลังเริ่มเขียนบทแล้วล่ะว่าคาแรคเตอร์มันต้องเป็นคนนี้แหละประมาณนี้แล้วเราก็มีน้องๆที่เป็นอาร์ติสต์อยู่ในGMM TV เนาะก็จะสนุกและคนนี้เหมาะเรื่องนี้เหมาะกับใครเรื่องนี้เหมาะกับใครจากนั้นก็แคสติ้งเสร็จก็พีโปรดักชันเพื่อจะเตรียมตัวสำหรับการถ่ายทำเนาะหลังจากนั้นก็เป็นช่วงโปรดักชันนี่ก็แยกย่อยอีกสนุกมากในแต่ละวันก็แต่ว่าในแง่ภาพรวมก็คือเราไปทำหน้าที่ผู้กำกับจากนั้นก็
post production เนาะก็เข้าห้องตัดขั้นตอนนี้ก็จะมีอะไรอีกหลายอย่างมากการวางเพลง OST การทำสมมุติทำนิยายก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งว่าเราก็จะไปพิกอัพว่าเรื่องนี้ถ้ามันเป็นนิยายมันน่าจะมีนักเขียนแบบใครเขียนได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับจากนั้นก็มาเรื่องโปรโมทเดินสายโปรโมทเดี๋ยวนี้ต้องมาทำอะไรทำคอนเทนต์ที่เอาไว้หลังจากโปรโมทออกไปอีกว่าคนอยากรู้เบื้องหลังการถ่ายทำอะไรเงี้ยมันก็เป็นภาพรวมๆของกว่าซีรีส์เรื่องนึงจะออกมาสู่ผู้คนได้เนี่ยมันก็จะผ่านขั้นตอนอะไรประมาณนี้ครับทีนี้แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะเจาะแยกลงไปก็ต้องมาถามว่าอยากรู้ว่าแต่ละขั้นตอนไหนนะมันทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะมันก็จะมีความสนุกความทุกข์ปลีกย่อยที่แบบย่อยลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับที่พี่ออฟพูดว่าสนุกมากที่สุดไอเห็นด้วยเลยคือ casting นะไอเป็นโปรเซสที่เวลาทำละครไอก็ชอบเหมือนกันพี่ออฟพูดว่าสตาร์ทจากเรื่องก่อนสำหรับพี่ออฟมันสตาร์ทจากเรื่องก่อนเสมอไหมคะหรือว่าบางทีเราได้โจทย์มาว่าทางช่องอยากให้นักแสดงคู่นี้มีผลงานในช่วงนี้เราเอานักแสดงคู่นี้มาแล้วเราเอาเรื่องมาแมทช์มีบ้างไหมจริงๆมันมีทั้ง2รูปแบบแหละครับแต่ว่าถ้าถามจริงๆสุดท้ายมันก็จะกลับไปที่โจทย์ว่ามีเรื่องเพราะต่อให้เราจะได้นักแสดงมีคู่ประมาณนี้มาเราในฐานะครีเอเตอร์เราก็ต้องมองกลับไปว่าแล้วสตอรี่อะไรที่จะมารองรับคู่นี้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ว่าจากโจทย์ทางไหนสุดท้ายนักเล่าเรื่องเนาะเราก็ต้องกลับไปที่โจทย์ว่าสตอรี่ของมันสำคัญที่สุดว่าสตอรี่ของคู่นี้สตอรี่ที่เราอยากเล่าสตอรี่ที่จะช่วยถ่ายทอดประเด็นนี้แมสเสจเนี่ยสตอรี่แบบไหนกันนะอะไรเงี้ยครับมีการแคสติ้งทุกครั้งใช่ไหมครับอย่างบางคนเขาอาจจะจินตนาการว่าเรารู้จักคนนี้แล้วเราจิ้มเขามาเลยหรือว่าทุกครั้งก็จะมีการลองอ่านบทก่อนต่อให้มันจะเป็นโจทย์แบบว่าอยากจะหางานที่เหมาะกับน้องนักแสดงคนนี้ประมาณนึงสุดท้ายพอเราได้เรื่องแล้วอะครับผมก็จะเรียกมันว่ากระบวนการแคสติ้งอยู่ดีเพื่อที่จะเรียกมาพูดคุยว่าคาแรคเตอร์ประมาณนี้เหมาะไหมใช่ไหมอะไรอย่างนี้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ในฐานะ acting coach ด้วยพ่วงกับด้วยเวลาจับใครมาอยู่ด้วยกันนะคะพี่ออฟมันมีอะไรที่บอกว่ากรุ๊ปปิ้งนี้แหละใช่คู่นี้แหละใช่บ้างไหมคะคำถามมันน่าจะประมาณว่ารู้ได้ยังไงว่าเป็นคู่นี้ใช่ใช่ค่ะเอาเข้าจริงนะก็จะตอบว่าเราจะต้องใช้เซนส์ของความ ถ้าเป็นเราจะกรี๊ดใครอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้เซนส์ส่วนตัวเองว่าเราเชื่อว่าคู่เนี้ยเขาจะอยู่ด้วยกันได้และมีอะไรบางอย่างซึ่งคนเรียกว่าเคมีมันไม่ใช่แค่เขาอยู่ด้วยกันแล้วจะต้องจิ้นแล้วต้องหวานอย่างเดียวแต่เราต้องเชื่อในความรู้สึกอะไรบางอย่างว่าเราเชื่อว่าเขาน่าจะ1 2 3ต่อกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดซึ่งบางครั้งมันเกิดจากการแค่มองรูปถ่ายเอารูปถ่ายเขามามันดูใช่จังเลยนะมันอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นเนาะหรือว่าเราไปเห็นจากไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของเขาเวลาที่เขาได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันอันนี้สำหรับบางคนที่ดูเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วเราก็เฮ้ยมันมีเคมีนั่นแหละเซนส์หลักๆมันเกิดจากการแบบไอวิวของเราเวลาเรามองคนที่ชอบเวลาเรามองแบบดาราที่ชอบอะไรเงี้ยมันจะมีเซนส์บางอย่างที่บอกว่ามันได้แบบมันได้อะไรอย่างเงี้ยใช่มาถึงผลงานที่ได้มากๆจริงๆก็คือ Ticket to Heaven ค่ะเห็นพี่ออฟเล่าใน Making of ว่าพี่ออฟไปเซนต์ปีเตอร์บาซิลิกามาแล้วก็มันเกิดไอเดียขึ้นมาว่าอยากทำ Ticket to Heaven ภาพไหนที่พี่ออฟเห็นอยู่ตอนนั้นแล้วค่ะที่แบบรู้สึกว่าคือจริงๆต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ไปเนาะแล้วเราในฐานะคาทอลิกเองครับพี่เป็นคาทอลิกอยู่แล้วนะเราก็รู้สึกว่าสักครั้งนึงเราต้องไปอยู่ตรงนั้นแล้วพอไปอยู่ตรงนั้นจริงๆอะไรบางอย่างมันรู้สึกว่าความรู้สึกของเราตอนนั้นคือความยิ่งใหญ่ของการสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมามันมาจากอะไรกันนะ1มันมาจากศรัทธาของคนศรัทธาในความเชื่อในพระเจ้าสมัยที่เทคโนโลยีมันยังไม่สามารถจะสร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรที่แบบวิจิตรขนาดนั้นได้อะไรเงี้ยมันก็เลยมีคำนี้ขึ้นมาว่าความเชื่อของคนและของเราเองในฐานะคาทอลิกเนี่ยมันแข็งแรงมากเลยเนาะแล้วอะไรกันนะมันคือสิ่งนั้นเราก็เก็บแกนอันเนี้ยมาไว้ว่าเราเหมือนกลับมาอยู่กับตัวเองในความเป็นคาทอลิกใหม่มันก็เลยมีการกลับมาถามตัวเองว่าแล้วเรามีเรื่องอะไรที่เราอยากเล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยกลับมาเจอกับคนเขียนบทอีกคนนึงคือคุณเบสกิติศักดิ์นะคนนั้นก็ไปเที่ยวถ้าจำไม่ผิดน่าจะเวียนนาแล้วก็ไปเจอสถาปัตยกรรมที่เป็นรูปบันไดที่ไปสู่ข้างบนแล้วเขาก็บอกว่านักเทศที่จะขึ้นไปบนนั้นได้เนี่ยมันก็จะมีรูปปั้นของสัตว์ร้ายมากมายที่เป็นบาปที่มาเกาะกินเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจจังเลยแล้วก็กลับไปเจอว่าเมื่อเราจะต้องเอา2 สิ่งนี้มารวมกันเนี่ยเราก็เจอว่าแล้วตัวเรามีประเด็นอะไรที่เราอยากเล่าเกี่ยวกับ
เรื่องความเชื่อไหมก็เลยย้อนกลับไปสมัยวัยเด็กว่าเรามีคำถามบางอย่างที่มันอยู่ในใจเรามานานมากแล้วเราก็ซ่อนมันไว้บ้างลืมมันไปบ้างแต่เหมือนวันนี้มันถูกเปิดออกมาด้วยการตั้งคำถามเรื่องความเชื่อกับศรัทธาว่าถ้าสิ่งที่เชื่อสิ่งที่ศรัทธาถ้ามันมีบางอย่างที่มันตรงข้ามกับสิ่งที่ถูกสอนมาละมันจะเกิดอะไรขึ้นก็เลยเป็นชุดคำถามเนี้ยขึ้นมาว่าฉันอยากเล่าเรื่องนี้แหละฉันอยากพูดเรื่องนี้แหละแล้วก็ด้วยความที่ตัวเองเป็นนักเรียนในโรงเรียนคาทอลิกมาก่อนอะไรเงี้ยก็เลยแบบเรามีของดีอยู่หน้าเราต้องใช้สิ่งนี้เป็นประโยชน์ก็เลยทำเป็นผูกเป็นเรื่องนี้ขึ้นมาเป็น Ticket to Heaven เด็กชายไม่ไปสวรรค์ไอ้ก็ได้ไปดูวันพรีเมียร์มาด้วยค่ะพี่ออฟขอบคุณครับแล้วก็ในงานพรีเมียร์พี่ออฟพูดว่ามันเป็นงานที่เพอร์ซันอลมากๆแล้วแม้แต่พร็อพที่อยู่ในเรื่องผ้าห่ม ก็ยังเป็นผ้าห่มของพี่ออฟแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามเพิ่มเติมว่าถ้าเผื่อพี่ออฟเล่าละเอียดได้อะค่ะว่ามันมีเรื่องราววัยเด็กตรงไหนที่มันเป็นเมล็ดพันธุ์ของ Ticket to Heaven ไหมจริงๆก็เหมือนอย่างที่บอกที่มาที่ไปของเรื่องนี้แหละครับเราเติบโตมากับความเป็นนักเรียนในโรงเรียนคาทอลิกเนาะแล้วเราก็ยอมรับตัวเองในบางอย่างว่าเนี่ยด้วยเรื่องเพศสภาพของเราเป็น LGBT ใช่ไหมครับแต่มันก็มีชุดความเชื่อบางอย่างที่ถูกปลูกฝังมาว่าเฮ้ยเกิดโลกนี้มีผู้ชายคู่กับผู้หญิงนะแล้วการอยู่ตรงเนี้ยมีบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องมันผิดบาปนะเราก็เลยรู้สึกว่าแล้วฉันควรอยู่ตรงไหนแล้วจัดการกับความรู้สึกนี้อย่างไรแล้วมันไม่เคยมีใครบอกเราได้ตรงๆว่าเราควรต้องทำอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับคงเป็นเมล็ดพันธุ์นี้แหละครับว่าที่มันอยู่ในตัวเรามาตลอดแต่เราแค่ไม่ได้เคยกลับไปสำรวจมันไม่ได้เคยไปรดน้ำพรวนดินหรือว่าอยากจะเข้าไปแคร็กมันอีกครั้งนึงแต่เหมือนณวันนี้เราคิดว่าเราอาจจะถึงจุดนึงที่เรามีวุฒิภาวะที่จะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นแล้วก็ในฐานะนักเล่าเรื่องเรามีเรื่องที่เราจะต้องเล่าก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับแล้วก็เมล็ดพันธุ์นี้มันก็ถูกรดน้ำอีกครั้งนึงเพื่อเอาขึ้นมาตั้งคำถามว่าถ้าความรักมันมีคนบอกว่าผิดแต่พระเจ้าก็สอนให้เรารักกันแล้วเรื่องนี้คำตอบมันน่าจะคืออะไรนะเรายังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนหรืออยากจะไปตัดสินใครด้วยซ้ำนอกจากการที่เราอยากจะหยิบเอาคำถามเหล่านี้ลองขึ้นมาถามใหม่อีกครั้งหนึ่งในวัยที่เราคิดว่าเราน่าจะพร้อมนะหรือเปล่า ก็พร้อมแหละครับก็มองมันด้วยสารตั้งต้นว่าเรามีเจตนาที่ดีเราก็เลยรู้สึกว่าอยากลองตั้งคำถามเหล่านี้ครั้งหนึ่งดูอย่างเงี้ยครับพอมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆค่ะพี่ออฟตอนทำกลัวบ้างไหมคะว่าแบบโดยเฉพาะพี่ออฟเป็นคาทอลิก พี่ออฟเป็นคาทอลิกด้วยอย่างเงี้ยค่ะด้วยความสัตย์จริงนะครับวันที่ทำไม่ได้กลัวเลยวันแรกที่จะทำเรื่องนี้เพราะว่าก็เข้าใจว่าฉันยังรู้สึกได้ฉันควรทำสิ่งนี้ได้สิเราจริงใจกับมันมากๆในคำถามนี้เนาะแล้วเราก็ไม่ได้บอกว่ามีอะไรผิดหรืออะไรถูกเราก็แค่ทำไปตามเรื่องเล่าแบบที่เราอยากเล่าใช่ไหมครับจนวันที่ไพลอตนี้ออกไปนั่นแหละเลยต้องกลับมาทบทวนตัวเองอีกครั้งนึงว่าจริงแล้วนะเพราะว่าแน่นอนวันที่ตัวไพลอตแรกออกไปเมื่อประมาณเกือบ2 ปีที่แล้วเนาะมันก็มีกระแสต่างๆมากมายที่กระเพื่อมเลยแหละกับคำถามเนี้ยเรียกว่าสั่นสะเทือนทีเดียวอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากจนมีโอกาสได้ไปต่างประเทศแล้วก็มีอินเตอร์แฟนหลายๆคนเข้ามาหาแล้วก็เข้ามาจับมือเป็นกำลังใจให้นะอยู่เป็นยังไงบ้างสู้ๆนะแต่ไหลอะไรซึ่งมันประมาณแบบหลายคนนะครับแล้วเราก็เลยแบบฉันต้องสู้กับอะไรวะฉันกำลังคือจากที่เราไม่คิดเราก็เลยแบบเหรอโอเคประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่คือเขาเข้ามาให้กำลังใจโดยที่เราต้องการกำลังใจอยู่หรอตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันกล้าหาญมากนะที่กล้าลุกขึ้นมาพูดในสิ่งที่หลายๆคนคงไม่กล้าพูดเขาก็เลยให้กำลังใจเราก็เลยเริ่มไม่ค่อยสบายใจละตอนนั้นที่กลับมาเราก็แบบเหรอโอเคอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าประเด็นที่เรากำลังตั้งคำถามมันไม่ใช่คำถามของเราคนเดียวนะมันถามแทนอีกหลายคนมากแล้วพอกลับมาที่ไทยใช่ไหมครับก็เจอคนที่มีประสบการณ์ใกล้เคียงหรือเทียบเคียงกับตัวละครหลายคนมากที่ติดต่อเข้ามาในช่องทางส่วนตัวว่าเขามีประสบการณ์ร่วมกับอะไรคล้ายๆแบบนี้เขามีคำถามที่คล้ายๆแบบนี้นะอยากฟังเรื่องของเขาไหมแล้วเขาก็เล่าให้ฟังซึ่งเยอะมากหลายคนมากที่เล่าให้ฟังเราก็เลยยิ่งค่อนข้างมั่นใจว่าคำถามที่เราถามมันไม่ใช่คำถามของเราคนเดียวอีกต่อไปที่เราเก็บสิ่งนี้มามันคงมีอีกหลายคนมากได้ทั้งกำลังใจแล้วก็ได้ทั้งสิ่งที่ทำให้เราคิดว่าเราต้องระมัดระวังขนาดไหนในการ
การที่จะนำเสนอสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นสเต็ปต่อไปแล้วคือแล้วถ้าเราจะทำเรื่องนี้ต่อไปทำอย่างไรจึงจะถูกต้องที่สุดและไม่กระทบกระเทือนใครที่สุดทั้งที่เราคิดว่าเราก็คิดมาอย่างดีแล้วด้วยเจตนาที่ดีแล้วแต่แปลว่ามันละเอียดอ่อนกว่าที่เราคิดไว้อีกเยอะนะเพราะฉะนั้นเรามาทำให้มันถูกต้องกันเถอะก็เลยมีกระบวนการได้เข้าไปพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆพูดคุยกับที่ปรึกษาพูดคุยกับบาทหลวงพูดคุยกับคุณพ่อต่างๆเพื่อที่จะได้รับคำแนะนำอย่างถูกต้องที่สุดว่าถ้าเราจะทำเรื่องนี้ข้อควรระวังของเราคืออะไรบ้างแต่ทุกคนน่ารักหมดเลยครับเพราะว่าพอเราได้เข้าไปพูดคุยแล้วเนี่ยทุกคนก็เข้าใจว่าเรากำลังจะทำอะไรและเราจะทำเพื่ออะไรเงี้ยจากความสงสัยในตัวเราในวันนั้นก็กลายเป็นให้การสนับสนุนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับก็ดีใจมากโล่งอก จะใช้คำว่าก็โล่งอกแต่ว่ากว่าจะถึงขั้นตอนที่นำเสนอสู่ทุกคนได้ไม่ง่ายนะครับผ่านอีกหลายขั้นตอนมากๆเพราะว่าจากไพลอตถ้าไปดูไพลอตอ่านนิยายและสิ่งที่เราเห็นบนจอมันมีความไม่เหมือนกันอยู่ในนั้นพี่พอจะเล่าได้ไหมคะว่าทำไมบางฉากเราถึงเลือกว่าเราทำแบบนี้ดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆวิธีการทำงานต้องบอกว่าอย่างนี้ครับสำหรับเรื่อง Ticket to Heaven นี้เนาะผมพัฒนาพล็อตร่วมกับน้องเบสกิตติศักดิ์คงคานะครับแล้วเราก็ได้ตัวซินอปซิสตรงกลางโครงเรื่องตรงกลางมาคราวนี้ความชำนาญของแต่ละคนก็แตกต่างคุณเบสเขียนนิยายได้เก่งมากเบสเอาโครงเรื่องที่เกาะโครงเรื่องเดียวกันไปเขียนนิยายคือเราก็ให้อิสระเขาเต็มที่ในการตีความโครงเรื่องนี้ว่าถ้าเล่าด้วยไวยากรณ์แบบนิยายเนี่ยมันไปแบบไหนถึงจะสนุกเราก็จะเห็นภาษาที่สละสลวยมากแบบของคุณเบสส่วนผมเนี่ยถนัดในการเอาเรื่องราวมาเล่าเป็นภาพผมก็จะตีความวิธีคิดต่างๆมาเป็นภาพทำยังไงคนดูจึงจะเก็ตสิ่งเหล่านี้ทำอย่างไรจึงจะได้ความบันเทิงด้วยเพราะว่าอย่างไรเราทำเพื่ออยากให้คนได้รับชมใช่ไหมครับมันก็เลยมีความที่จำเป็นที่จะต้องบางอย่างใช้วิธีการเล่าที่แตกต่างกันซึ่งสำหรับผมนะมันก็เป็นปกติของการใช้สารตั้งต้นเดียวกันแต่เล่าคนละสื่อคนละรูปแบบกันเพราะนั้นมันเหมือนกัน 100% ไม่ได้1ประโยคในหนังสือนิยายมันสามารถสร้างจินตนาการให้เราว่ากว่าจะเจอประโยคเหล่านี้เราสามารถใช้ซิทูเอชันเพื่อเล่าเรื่องได้เยอะแยะมากมายแล้วสนุกด้วยในมุมเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าจำเป็นที่จะต้องแตกต่างกันและบางอย่างก็จำเป็นที่จะต้องเหมือนกันมาถึงนักแสดงกันบ้างค่ะเพราะว่าพี่ออฟเคยร่วมงานกับเจมินายโฟร์ตอนพระจันทร์มันไก่ก็เลยอยากทราบว่ามีโมเมนต์ไหนที่พี่ออฟกำกับแล้วรู้สึกว่าโหเจมินายกับโฟร์โตขึ้นเยอะมากเลยในฐานะนักแสดงบ้างไหมคะสิ่งที่เราเห็นอย่างแรกแน่ๆในความเปลี่ยนแปลงไปก็คือวุฒิภาวะของน้องทั้งสองคนในความรับผิดชอบในความเป็นนักแสดงมันเห็นได้ชัดเลยว่าเขาไปผ่านประสบการณ์อะไรหลากหลายอย่างมามากๆในการทำงานในวงการนะถึงมันจะประมาณ2 ปีเองก็ตามแต่ว่าเขากลับมาในร่างที่โตขึ้นเขากลับมาในร่างที่เข้าใจมากขึ้นแล้วก็ละเอียดอ่อนกับการจะทำงานตรงนี้มากขึ้นในแง่ภาพรวมนะครับสิ่งที่รู้สึกว่าแตกต่างและโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก็คือนี่แหละครับวิธีคิดของเขาต่อการจะทำเพราะอย่างที่เห็นว่าคาแรคเตอร์เนี้ยเดิมพันมันสูงมากในการที่จะต้องมารับบทบาทที่สุ่มเสี่ยงท้าทายแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบ็คกราวด์ตัวละครมันหนักหน่วงมากวันที่ออนแอร์ตรงนี้คนน่าจะได้เห็นไปแล้วว่าตัวละครต้องเผชิญอะไรมาบ้างและมันหนักหน่วงขนาดไหนมันจำเป็นที่จะต้องไปเอาประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวหรือจินตนาการไปข้างหน้าว่าเอาอิโมชันนลตัวเองมาลงทุนกับการแสดงซีรีส์เรื่องนี้อยู่ด้วยพอสมควรแต่น้องสองคนพร้อมมากที่จะกระโจนไปเจอกับสถานการณ์นั้นๆแล้วก็สนุกไปกับมันอันนั้นคือสิ่งที่เราเห็นได้ชัดถึงความเติบโตขึ้นของน้องๆ2คนและความยังคงเหมือนเดิมก็ยังมีให้เราเห็นก็คืออย่างที่เคยพูดไปการทำงานกับโฟร์สนุกมากเพราะว่าโฟร์จะเป็นคนแบบซินเซียร์มากว่าเข้าใจครับไม่เข้าใจครับพี่อันนี้คืออะไรอันนี้ผมหาไม่เจอผมนึกไม่ออกพี่ลองบอกหน่อยแบบมันจะสนุกมากว่าอันนี้ผมต่อต้านในหัวตอนเนี้ยพี่มันคือสิ่งนี้ทำไมผมคิดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราจะค่อยๆช่วยกันหาไปในแต่ละฉากแต่ละซีนเวลาเล่นเสร็จเราก็จะโฟร์รู้สึกไงโอเคไหมพี่ว่ามันอย่างเงี้ยโฟร์คิดว่ายังไงเหมือนอย่างซีนจบ EP 2ที่ตัวละครเดินเข้าไปในห้องน้ำอะไรเงี้ยเราก็คุยกับน้องว่าน้องคิดว่าน้องคิดอะไรอยู่น้องคิดว่ายังไงอะไรเงี้ยไม่ต้องบอกพี่ก็ได้เพราะมีแต่น้องที่รู้เท่านั้นว่าในห้องน้ำนั้นจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะให้น้องตีความเองว่าเกิดอะไรขึ้นก็ได้โฟร์แล้วแต่เลยเพราะพี่จะมองแบบหนึ่งแต่โฟร์ในฐานะที่โฟร์เป็นแทนหลักโฟร์จะรู้จักตัวละครดีกว่าพี่โฟร์ก็อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะทำงานกับน้องแบบนี้ตอนเขาออกมาเขาได้บอกพี่ออฟไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนั้น
เราว่ามันไม่สำคัญแล้วเราเลยไม่ไปถามต่อแต่เราให้เขาตีความเองเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็อยากจะวางอารมณ์ให้คนดูเข้าใจแบบนี้เหมือนกันไม่ว่าคุณจะตีความไปสุดทางว่าเขาต้องการมีความสุขกับช่วงเวลานั้นชั่วขณะหรือเขาอาจจะไม่ทำอะไรเลยเพียงแค่สงบสติอารมณ์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่คนดูเลยส่วนของเจมินายก็เช่นกันครับพอเราได้อ่านบทเรื่องนี้ด้วยกันคำแรกที่เจมินายเดินมาบอกก็คือว่าผมคิดว่าตั้งแต่ผมทำงานมาตัวละครตัวนี้คือตัวละครที่ผมรีเลทที่สุดในชีวิตแล้วผมเข้าใจมันทันทีเลยว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้และผมรู้ว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดมันออกมาอย่างไรซึ่งนั่นแหละครับอย่างที่บอกอะว่ามันจำเป็นต้องแลกกับเรื่องนี้มากเหมือนถึงว่าเขาจำเป็นต้องกระโจนมาสูงมากๆนี่แหละคือวุฒิภาวะที่เรารู้สึกว่าน้องๆเจอในสิ่งเหล่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อพี่ออฟลงดีเทลให้อายได้ค่ะมีแฟกต์ไหนที่พี่ออฟรู้เจมินายรู้โฟร์รู้แต่คนดูจะไม่ได้รู้ตรงๆแต่มีประโยชน์ในการเชฟตัวละครขึ้นมาบ้างไหมคะอาจจะไม่ได้ตรง 100% แต่ว่าเป็นเรื่องของการทำงานแล้วกันนะครับเจมินายจะมีโน้ตเพลงที่เป็นเพลงประจำตัวของบาร์คือเราอะเวิร์กช็อปกันด้วยกันบอกว่าแต่ละคนช่วยหาสิ่งที่คิดว่าเนี่ยคือสิ่งของตัวละครนั้นและมีผลกับอิโมชัน นลของเขามีผลกับเรื่องของเขาอิสระเลยพี่ให้แบ็คกราวด์ไปหมดแล้วเรามาทำงานด้วยกันแล้วเขาก็เลือกโน้ตเพลงอันนึงที่จะมีโน้ตเพลงกับเขาก็จะใช้สิ่งนี้ในการจูนอินเวลาเข้าตัวละครแล้วเวลาทำงานกับเจมินายเนี่ยจะใช้เพลงในการนำเข้าสู่ภาวะอารมณ์นั้นๆหรือให้ไปเจออิโมชัน นลนั้นๆบางทีซีนนี้กำลังจะถ่ายกันแล้วเจมก็จะเดินมาถามว่าขอเพลงหน่อยพี่อันนี้มูดไหนผมก็จะต้องมีหน้าที่แบบเลือกเพลงที่เราคิดว่าเนี่ยคือเพลงที่แทนอารมณ์ของบาร์ในช่วงนั้นสำหรับการใช้จูนอินเพื่อความเป็นเจมินายก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆที่ใช้ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับของโฟนมีไหมคะ สำหรับของโฟร์ใช่ไหมครับของโฟร์ก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เจอตอนเวิร์กช็อปคือตอนแรกเนี่ยโฟร์ยังหาไม่เจอกับความเชื่อนี้ว่าเขาต้องยึดโยงกับอะไรอย่างเงี้ยครับเราเวิร์กช็อปลงไปในแบ็คกราวด์กันเจอว่าเขามีคำว่าเขาฝากพ่อแม่เขาไว้กับพระเจ้าบนสวรรค์แล้วเขาก็บอกเราว่าพอมันเจอคำเนี้ยแล้วเขาก็ทั้งกึ่งยิ้มกึ่งจะร้องไห้ออกมาอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกอันเนี้ยดีโฟร์เก็บคำนี้ไว้ให้พี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเวลาไปทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามจะแบบเคยบอกอะไรพี่ไว้จำได้ไหมตัวละครแทนรักเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยเขาจะมีคำนี้อยู่ในหัวว่าเขาฝากพ่อแม่เขาเอาไว้กับพระเจ้าบนสวรรค์อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโหใช่มากเลยอะแล้วพอโฟร์ไปเล่นซีนที่ไปเล่าเรื่องชื่อตัวเองกับแม่พระซีนนั้นคือแบบเทคเดียวเลยภาพแคบอันนั้นคือเทคเดียวที่แบบใช่เลยโฟร์มันแบบใช่มากๆอะไรเงี้ยก็เป็นคีย์เวิร์ดของโฟร์ในการยึดตัวละครนี้ไว้ก็จะต่างกันระหว่างโฟร์กับเจมก็จะทำงานคนละแบบซึ่งอย่างที่บอกทำงานน้องสองคนนี้ในวัยเนี้ยสนุกมากคือเคมีของบาสกับแทนลักอะค่ะไอว่ามันเป็นแบบคลื่นใต้น้ำมากๆมันใช้แบบ body language เยอะมากบางทีบางซีนไดอะล็อกมันน้อยมากค่ะพี่ออฟไปพูดอะไรกับเขาคะมันถึงออกมาเป็นซีนที่เราเห็นเพราะว่าได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่าพี่ออฟเป็นผู้กำกับที่อธิบายดีมากๆคงเป็นเพราะเราในฐานะที่เราเป็นนักแสดงมาก่อนเนาะบางทีเราต้องการไกด์กับผู้กำกับนิดนึงอะว่าอะไรเงี้ยแบบอันนี้เทียบกับตัวเองเนาะช่วยบอกฉันหน่อยว่ายังไงเพราะว่าเราเห็นน้องสองคนเนี่ยพร้อมจะกระโจนไปกับคาแรคเตอร์นี้อยู่แล้วแปลว่าเราใส่ได้เต็มที่เลยเราสนุกบางซีเราจะแค่ไปแตะว่าลองคิดแบบนี้นะเจมลองคิดแบบนี้ลองซ่อนสิ่งนี้ไว้ก็จะมีเทคนิคที่เราชอบทำบางจังหวะเนาะก็คือว่าบีบเจมกับโฟร์แยกกันแล้วคุยคนละแบบแล้วให้เขามาเจอกันในซีนอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะได้เมจิกโมเมนต์อะไรบางอย่างซึ่งในความเป็นนักแสดงมันจะเซอร์ไพรส์แต่มันยังอยู่ในกรอบของการทำงานนักแสดงเนี่ยก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งที่ใช้หรือบางทีนะก็จะเซอร์ไพรส์เขาด้วยการเล่นซีนนี้อยู่แล้วก็เปิดสกอร์เข้าไปเลยว่าอยู่กับตรงเนี้ยไม่มีไดอะล็อกแล้วฟังเพลงเนี้ยแล้วลองเล่นแล้วก็ลองปล่อยให้ตัวเองอยู่กับตรงนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะได้ผลอะไรที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ค่อนข้างจะดีฟค่อนข้างจะได้เห็นมิติทางการแสดงแบบที่น้องอ้ายบอกว่ามันมีความขึ้นใต้น้ำมันมีการใช้สายตามันมีการอะไรอย่างเงี้ยอยู่เสมออะไรเงี้ยซึ่งที่จริงแล้วตอนแรกเองเรากับตัวบทบาทของโฟนเนาะเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าสิ่งนี้มันเอฟเฟกต์ขนาดนั้นกับการที่โฟร์ได้บอกว่ามันจะต้องแสดงความรู้สึก
อยู่คนห้ามรู้แต่คนดูต้องรู้คือเราอะก็ไกลน้องไปอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่เคยเอามานั่งดูจริงๆว่าโฟร์ธทำได้แบบไหนจนเรามานั่งดูจริงๆทั้งเรื่องอะพอตัดต่อมาแล้วว่าเฮ้ยน้องมันทำอย่างนั้นได้จริงๆอะก็คือแบบอยากบอกแต่ก็ซ่อนไว้แต่คนดูก็ต้องเห็นอะไรเงี้ยซึ่งเก่งมากอะไรเงี้ยครับใช่ถามเป็นพิเศษได้ไหมคะฉากโรตีอะค่ะเกิดอะไรขึ้นในหัวบาสเหรอคะเอาเข้าจริงนะในมุมที่เราตีความนะเราว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะต้อง1 2 3 4อะไรขนาดนั้นคือถ้ามองแอบถ้าเห็นดีเทลเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมาเขาเห็นแทนรักมองอยู่แล้วเขาก็อยู่มองอะไรด้วยซ้ำแต่ว่าเขาก็ฉลาดพอที่จะมองสถานการณ์นี้ออกอยู่แล้วว่าอีกคนหนึ่งมันกำลังรู้สึกอะไรแต่ในมุมที่เราตีความเราไม่ได้รู้สึกว่าบาสจงใจ 100% ที่จะทำสิ่งนั้นขนาดนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคนมองเลยแหละว่าเขามองบาสว่าบาสทำสิ่งนั้นแบบไหนเพื่ออะไรแต่อันนี้ในมุมเราอะไรเงี้ยแล้วเกิดอะไรขึ้นในหัวเจมินายหรอครับก็คือโรตีเย็นครับ ถ้าดูในเบื้องหลังก็จะมีโรตีเย็นหรือกินเข้าไปแล้วติดกระดาษบ้างอะไรบ้างกินเข้าไปแล้วก็นั่นแหละสารพัดสารเพอะไรอย่างเงี้ยก็ตลกดีแอบเห็นว่าแบบโรตีเวลากินนิดเดียวเท่านั้นที่เพราะว่าอร่อยมากมันมีทั้งกินเยอะกินน้อยกินติดกระดาษอะไรแบบเยอะแยะมากอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความสนุกที่เกิดขึ้นในกองเนี่ยเบื้องหลังคนจะรู้สึกว่าโอ้อินเทนมากเลยมากแบบกินเย็นนะดิเหนียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องร้องเก่งที่มีคอนเซนเทรตกับมันอยู่แบบสมาธิไม่หลุดเลยอะไรอย่างเงี้ยดีมากอีกคนหนึ่งที่ชอบมากคือแคสติ้งที่เป็นพี่อั่นโอลิเวอร์กับคุณไบรพีพงศ์ก็รู้สึกว่าแบบเป็น perfect casting มากๆพี่ออฟแบบทำไมถึงนำ2คนนี้เข้ามาใน Ticket to Heaven อย่างตัวพี่อั่นนะครับเราก็มองหา1นักแสดงที่มีวัยวุฒิที่พอที่จะมารับบทบาทหลวงได้เนาะด้วยความที่อยู่โรงเรียนคาทอลิกมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็คุณพ่อที่เป็นคุณพ่อเจ้าวัดสมัยเราตอนเด็กๆเขาจะมีบุคลิกประมาณนี้ก็คือว่ามีความฝรั่งนิดๆแต่ว่าพูดไทยได้อะไรเงี้ยเราก็เลยมองหาไทป์แคสที่ได้อารมณ์ประมาณนี้ก็มีภาพของพี่อั่นขึ้นมาเนาะแล้วพอได้พี่อั่นมาเนี่ยตอนแรกก็ถูกใจแล้วล่ะแต่พอมันออกมาจริงๆแล้วเห็นฟีดแบ็กจากทุกคนนะทุกคนพูดแต่คำว่ามันใช่มากๆมันใช่จะไม่รู้จะใช่ยังไงแล้วสำหรับตัวพี่อั่นเราก็เลยแบบเซนส์เรามันถูกทางน่ะส่วนคาแรคเตอร์ของไบรท์อะครับก็มาเซอร์ภาคเนี้ยเราอยากได้ใครที่ดุได้มีความเป็นเพื่อนได้มีความคลุมเครือได้อะไรหลายๆอย่างแล้วก็ที่สำคัญต้องมีความสมาร์ทคือเด็กในโรงเรียนคาทอลิกที่อยู่ในทุนศาสนาเนี่ยทุกคนนะครับเท่าที่เรารีเสิร์ชแล้วเรามีเพื่อนมาเอาเข้าจริงทุกคนจะสมาร์ทเกือบหมดเพราะว่าเขาจะถูกฝึกให้เล่นกีฬาทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ attitude ช่วยเหลือสังคมวิธีการพูดมันจะเชฟให้เด็กเหล่านี้เป็นเด็กที่สมาร์ทแล้วยิ่งคาแรคเตอร์มาสเตอร์ภาคที่เขาผ่านการเทรนมาตั้งแต่ม.1 ถึง 6แล้วไปอยู่เป็นบ้านเซมิแล้วเนี่ยเขาโตแล้วฟอร์มของเขายิ่งจะต้องสมาร์ทมากกว่าปกติเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าไบให้สิ่งนี้เราได้แล้วก็ไบก็เป็นนักแสดงใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน GMMTV เนาะเราก็รู้สึกว่าถ้ามันได้ใครที่เข้ามาทำให้เคมีบางอย่างมันรู้สึกว้าวขึ้นกับเรื่องเนี้ยมันก็น่าจะดีก็เลยมีการพูดคุยกับไบแล้วก็ลองแคสติ้งกันก็เลยได้เป็นไบรท์มาอีกอย่างหนึ่งที่ไอได้รับมาตอนที่ไอขอคิวพี่ออฟคือเป็นเฟรมของเรื่องอย่างเงี้ยค่ะกับงานที่เป็นพวกงานศิลปะที่มันมีแบบ biblical reference หนักมากอะไรเงี้ยค่ะมีอีสเตอร์เอ็กอะไรที่คนดูแบบที่อินกับดีเทลเหล่านี้เช่นหนู จะสนุกได้เพิ่มไหมคะพี่อ๋อหลายๆอย่างไม่ได้รู้สึกว่าตั้งใจที่จะต้องใส่ไปเพื่อตรงนี้ฉันจะซ่อนฉันจะใส่ความหมายฉันจะอะไรกับมันเนาะเพียงแต่ว่าเราใส่ไปโดยสัญชาตญาณเราใส่ไปโดยสัญชาตญาณของเราว่ามันประมาณนี้แหละพอเราเขียนบทเองเราไปดูโลเคชั่นเองเราลงดีเทลกับหลายๆอย่างด้วยตัวเองเนาะเราก็แค่เซนส์กับมันไปว่าเป็นสัญชาตญาณแล้วก็ถ้าคนเห็นคนรู้เราว่ามันจะทำให้ดูสนุกขึ้นและมีน้ำหนักมากขึ้นแต่ถามว่าไม่ใช่พอยที่เรารู้สึกว่าฉันจะต้องใส่ไปเพื่อให้คนถอดสิ่งนี้แล้วก็ตีความซึ่งเอาเข้าจริงๆหลายๆอย่างที่มันปรากฏในเรื่องมันเกิดจากความทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอันเนี่ยมันเกิดจากการตัดสินใจแล้วหมายความว่านาทีนั้นตอนแรกเราไม่ได้คิดหรอกว่าสิ่งนี้จะต้อง1 2 3 4แต่เมื่อเราเห็นในเฟรมเราก็ตัดสินใจว่าใช่มันถูกต้องที่มันจำเป็นจะต้องมีสิ่งนี้แบบนี้อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นถ้าในแง่คนดูแล้วลื่นไหลไม่ต้องถอดความอะไรแล้วสนุกก็สนุกแต่เมื่อคุณเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างมันจะทำให้ซีรีส์ที่คุณดูมันสนุกขึ้นแล้วก็มีมิติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
สามารถเขียนวิทยานิพนธ์ได้1 เรื่องเราก็ไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นหรอกให้ที่จะต้องมีซิมโบลสัญญาอะไรแต่บางอย่างก็ผ่านการตีความมาผมจะยกตัวอย่างเช่นโปสเตอร์ Ticket to Heaven ในทุกเวอร์ชันเนี่ยคือถ้าจะเห็นเนี่ยมันจะถูกเล่าว่ามันกำลังแอบดูอยู่ผ่านประตูถ้าสังเกตจำได้ไหมเวอร์ชันแรกจะเป็นประตูเปิดไปแล้วเห็นหันหลังจับมืออีกเวอร์ชันหนึ่งก็จะเห็นหันหน้ากลับมาแล้วมือปล่อยจากกันเรื่องนี้มันคลุมเครือเราเลยตีความว่าเราอยากเล่าเรื่องของการแอบมองชีวิตของ2 คนนี้ซึ่งมันอาจจะเป็นสายตาคนนอกสายตาของก๊อดสายตาของอะไรก็ได้แต่มันจะผ่านการแอบมองสิ่งที่หลบซ่อนๆในเวอร์ชันแรกพอเป็นเวอร์ชัน2ที่ตัวละครเสื้อน้ำเงินเสื้อแดงเขาก็ยืนอยู่หลังพระแท่นที่มีไม้กางเขนอยู่ด้านหน้านี่อยู่ด้านหลังก็ยังต้องแอบซ่อนอยู่ด้านหลังของอะไรบางอย่างแล้วคนดูก็ทำหน้าที่แบบแอบสังเกตความเป็นไปของเขาเนี่ยอย่างเงี้ยคือสิ่งที่เราใส่วิธีคิดลงไปแต่ว่าคนดูรู้ไม่รู้ก็แล้วแต่ไม่เป็นไรแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบเนี้ยเราก็ตั้งใจใส่ลงไปหรือแม้กระทั่งมุมกล้องบางอย่างซึ่งมันจะเห็นมุมท็อปมุมโดรนมุมอะไรอย่างเงี้ยมันก็คนก็อาจจะตีความว่ามันคือสายตาของพระเจ้าที่มองจากข้างบนลงมาในแง่โปรดักชันคือภาพสวยแต่ในแง่ความหมายมันก็มีสิ่งเหล่านี้ซ่อนอยู่แล้วแต่คนจะตีความได้เลยครับตีความเยอะก็สนุกขึ้นตอนที่เราจะออนน่าจะเป็น EP 2ประมาณ2 EP สุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ออฟมีอะไรจะฝากถึงตัวละครไหมคะก็คงขอบคุณแทนรักกับบาสที่เข้ามาช่วยถ่ายทอดคำถามที่เรามีมาตั้งแต่ในวัยเด็กที่เราฝังอยู่ในตัวตนอยู่ในอะไรบางอย่างของเราขอบคุณที่เข้ามาช่วยเปิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เราได้สำรวจมันอีกครั้งหนึ่งขอบคุณบาสกับแทนรักที่เข้ามาทำให้ผู้คนเริ่มกล้าที่จะพูดคุยถึงเรื่องนี้อย่างจริงจังไม่ว่าคำตอบมันจะผิดหรือถูกเราไม่ตัดสินเลยครับเพราะว่าเราเข้าใจว่ามันมีทางออกได้หลายทางมันชุดความเชื่อหรือศรัทธาของผู้คนมันไม่มีใครมีสิทธิ์มาตัดสินใครว่าสิ่งเหล่านั้นมันผิดหรือมันถูกในมุมของใครอะไรเงี้ยก็ขอบคุณบาสและแทนรักที่มีชีวิตมาเพื่อถ่ายทอดสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วก็ทำให้เราเติมเต็มอะไรบางอย่างในความรู้สึกของเราที่เราได้ทำเรื่องนี้คุยกับคุณเบสเหมือนกันบอกว่าเบสมันหนักเหมือนกันนะเรื่องที่เราทำเบสก็พูดว่าแต่ในชีวิตหนึ่งเราจะได้ทำเรื่องนี้กี่ครั้งพี่อ๊อฟอะไรเงี้ยเราก็จริงว่ะก็บอกกับทีมงานทุกคนว่าจับมือกันไปทำไปด้วยกันชีวิตหนึ่งมันมีครั้งเดียวเท่านั้นแหละที่เราจะได้ทำเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากฝากอะไรถึงตัวเองในตอนเด็กเหรอก็คงอยากบอกว่าไม่ต้องเหงาแล้วนะเพราะว่าคำถามที่เราถามไม่ใช่คำถามของเราคนเดียวมันมีคนอีกเยอะมากที่เขาใช้คำถามร่วมกับเราเพียงแต่ว่าณวันนี้เรากล้าพอหรือเป็นคนแรกที่กล้าที่จะออกมาถามมันเสียงดังๆมั้งแล้วเราก็ถามแทนเพื่อนๆทุกคนให้แล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็ความเชื่อในพระเจ้าที่เรามีในวัยเด็กไม่ได้เคยหายไปจากไหนมันยังอยู่เรายังคงรักพระเจ้าเหมือนเดิมแต่เรารักมันในรูปแบบที่เป็นเราในณวันนี้ผ่านเรื่อง Ticket to Heaven เรื่องนี้ครับอันนี้เป็นช่วงคุกกี้ให้คนดูนิดนึงค่ะพี่ออฟมี TMI ผลงานพี่ออฟเรื่องไหนที่พี่ออฟพอจะนึกถึงแล้วเล่าให้เราฟังได้บ้างเรื่องแรกคือนิทานพันดาวนิทานพันดาวคงเป็นเรื่องที่เป็นโปรดักชันที่ใหญ่ที่สุดและเรียกว่าตัวเองแบบกล้าทำลงไปได้ยังไงย้อนกลับไปนึกถึงก็จะเป็นคำในผุดขึ้นมาว่าเรากล้าพาทีมงานเดินขึ้นไปบนเนิน101 102อันนั้นด้วยเท้าเปล่าโดยไม่มีไฟเลยแบบ 100% How dare you เรากล้าทำได้ยังไงแต่เราก็กล้าทำไปแล้วการพาทีมงานขึ้นไปอยู่ที่เชียงราย21วันฉันจะไม่ทำอีกแล้วเรื่องนั้นถ่ายทำ21วันโดยการเอาทีมงานไปกินนอนอยู่บนนั้นเลยยาวๆ21วันอะไรเงี้ยก็คือออโลเคชั่นตรงนั้นเกือบ 100% ยกเว้นซีนที่กรุงเทพเนาะก็คำถามเดิมนิทานพันดาวกล้าทำไปได้ยังไง อันที่2คือพระจันทร์มันไก่ค่ะสำนึกรักบ้านเกิดครับเพราะพระจันทร์มันไก่ถ่ายทำที่ตลาดจีนโบราณช่างแงวซึ่งเราเป็นเด็กที่เติบโตมากับชุมชนจีนโบราณช่างแงวตรงนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าหมู่บ้านเรามันสวยมันแบบมันอันซีนมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดอยู่ว่าวันหนึ่งถ้าสมมติว่าเนี่ยถ้าฉันได้มีโอกาสฉันจะกลับมาถ่ายละครที่บ้านกลับมาถ่ายซีรีส์ที่บ้านเราทำได้แล้วตอนเนี้ยหลังจากที่พระจันทร์มันไก่ออกไปคนก็ตามรอยว่ามันคือตรงไหนของพัทยาว่ามันคือตรงไหนของพัทยาซึ่งมันเป็นอันซีนมันเลยพัทยา
ยาไปอีกแล้วมันก็เป็นชุมชนที่เขาส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบเศรษฐกิจชุมชนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วมันก็เกิดการตามรอยการไปเที่ยวกันไปดูบ้านลุงจิมไปดูร้านข้าวมันไก่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าสำนึกรักบ้านเกิดมากตอนนั้น ผลงานต่อไปของพี่ออฟคือรักแห่งสยาม The Musical ครับ เป็นผลงานที่คนรอคอยอีกแล้วพอสปอยอะไรให้เราฟังนิดนึงได้บ้างไหมคะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาบทแล้วก็ทำเพลงแล้วครับก็จะมีทั้งเพลงเก่าที่คุณคุ้นเคยหรือเป็นภาพจำของในเรื่องรักแห่งสยามเนาะเมื่อ19 ปีที่แล้วถ้าจะไม่ผิดนะคุณจะได้ยินทุกเพลงทั้งหมดแล้วก็จะมีเพลงใหม่อีกเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ฝากด้วยครับก็จะทำให้ดีที่สุดบนความกดดันแล้วก็บนความคาดหวังของผู้คนแต่ก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราจะนำเสนอน่าจะเป็นรสชาติใหม่ๆกลิ่นใหม่ๆที่ทำให้คนได้บันเทิงไม่แพ้เวอร์ชันภาพยนตร์แน่นอนมีเรื่องไหนที่พี่ออฟอยากทำแต่ยังไม่ได้ทำบ้างไหมคะแต่ละปีก็จะพยายามมองหาสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่เนาะแต่เชื่อไหมว่าอินสไปร์มันจะมาใน last minute เสมอในความเป็นคนทำงานตรงนี้มันจะแบบเดี๋ยวเดดไลน์มันจะมาแล้วเดี๋ยวมันจะมาเองแต่ว่าแปลกมากพอจะนึกถึงงานต่อไปทีไรอะไรอย่างเงี้ยมันมักจะเป็นตัวละครที่ไม่สมบูรณ์อะไม่รู้มีปมอะไรกับตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ภาพแวบๆที่เห็นคือแบบถ้าตัวเอกเป็นคนที่เดินไม่ได้แล้วนั่งบนรถเข็นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็แบบออฟจะทำคนพิการหรือทำคนบกพร่องทางร่างกายในแฟกเตอร์ต่างๆอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ๆมันก็ป๊อปอัพสิ่งนี้ขึ้นมาเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับประหลาดมาก โอเคค่ะรอดูเลยค่ะสำนักข่าว Today Make Tomorrow Today